สวัสดีครับผมแป๊ซินโดนครับเย้ yeah! วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนอัลโทรนะครับท่อนจบของเพลงโปเกมอนเมทัลโจนะครับของวง One Night Stand นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ A minor นะครับแล้วมีการลดสายลงครึ่งเสียงทุกสายนะครับแล้วก็สายบนเนี่ยตั้งต่ำลงไปอีก1เสียงนะครับกลายเป็นโน้ต C sharp นะครับผมเดี๋ยวมาดูท่อนจบกันเลยครับมันจะเล่นแบบเมทัลหน่อยนะครับประมาณนี้จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตอนแรกก็เล่นสายเปล่าสาย6นะครับแล้วก็ดีดนะครับสายกดที่สาย3แล้วก็สไลด์ไป5นะครับแล้วก็กลับมา3แล้วก็สายเปล่านะครับแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็กดช่อง3แล้วสไลด์ไป5อีกทีนึงครับแล้วก็กลับมา3เอาใหม่นะครับแล้วก็ซ้ำสามอีกทีหนึ่งแล้วก็สายเปล่ารวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการเปิดเติร์ดแล้วก็สายห้าช่องที่สามกับห้านะครับ3 5 3 5แค่นี้นะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเล่นอย่างนี้นะครับอีกครึ่งหนึ่งก็เปลี่ยนตอนท้ายลองดูที่แนะนำไปเมื่อกี้ต่อมารอบสองไอ้ตรงสายเปล่าเนี่ยเล่นเหมือนเดิมแล้วก็มาเล่นเป็นเสียงกัดๆตรงนี้ครับก็สาย2ช่องที่6สาย3ช่องที่9นะครับจะเป็นเสียงกัดๆ กันประมาณนี้นะครับดูครึ่งหลังใหม่นะครับคราวนี้เราเอาไอ้ครึ่งแรกกับครึ่งหลังมาประกบกันครับมันก็จะเป็นนี้แล้วคราวนี้ท่อนเอาโทนเนี่ยมันเล่นอย่างนี้2รอบนะครับเดี๋ยวแล้วก็จบด้วยสายเปล่านะครับสายเปล่าสาย6กับสาย5โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเล่นอย่างนี้2รอบเลยเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางนะครับใครอยากให้แนะนำท่อนไหนของเพลงอีกก็พิมพ์กันมาได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ